ครับตอนนี้เราก็กำลังจะลงนะครับมาถึงสถานีกระเช้าที่เราขึ้นมาตอน9 โมงอันนี้เป็นระบบของเขาดูนะใหญ่มากอลังการงานสร้างมากครับแล้วก็เป็นกระเช้าที่มีแขนเดียวนะครับบรรจุได้30 คนนะตอนเดินกับตอนขึ้นเรากำลังขึ้นกันแล้วก็คงไม่เห็นวิวอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าฝนตกด้วยนะครับแล้วก็มองไม่เห็นเลยนะครับมีแต่หมอกเดี๋ยวหาที่ก่อนนะครับต้องหาทางข้างหน้าก่อนในเวลาถ่ายจะได้ถ่ายได้นะครับครับบรรยากาศเดิมโชคไม่ดีนะไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ก็อยู่บนเช้าขาลงนะฮะมีส่วนมาแล้วไม่เห็นอะไรเลยนะครับนอกจากหมอกแต่ที่เห็นแน่ๆอย่างหนึ่งนะผมเห็นนู่นยันอยู่ข้างบนข้างบนก็มีช่องลมด้วยนะครับวันนี้พอดีฝนปิดเขาก็เลยปิดไว้นะช่องลมก็จะเย็นสบายก็อีกสักประมาณสักพักหนึ่งก็ถึงแล้วนะครับบนช่องลมไม่ได้เปิดเลยนะเปิดไฟไว้นิดเดียวแล้วก็มีลำโพงแต่ว่าลำโพงก็ไม่ได้เปิดก็จะอัดนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเขาจะเปิดช่องลมไว้นะครับ2 อันเนี่ยดูรอบเลยนะมันก็จะเย็นสบายหน่อยนะครับโอเคครับนะตอนนี้อากาศดีแล้วนะครับนะโชคดีจริงๆนึกว่าจะไม่ได้เห็นวิวทิวทัศน์ข้างล่างนะครับตอนนี้หมอกไปอยู่ทางฝั่งนู้นหมดเลยฮะฝั่งซ้ายมือนะครับอันนี้เราเห็นสลิงเป็นสลิง3 เส้นใหญ่มากเลยนะครับโชคดีจริงๆฮะหมอกหายครับแดดออกครับเราจะเห็นเนี่ยจุดตรงนู้นเห็นไกลๆนะครับจุดสีขาวเนี่ยก็จะเป็นสถานีแรกนะครับที่เราขึ้นมาเมื่อเช้าเนี่ยครับท่านเห็นกระเช้าเห็นน้ำตกอยู่ข้างล่างด้วยเดี๋ยวก็คงจะถึงใกล้ๆเลยตรงนู้นอันนี้ก็เป็นอีก1 กระเช้าที่สวนขึ้นมานะครับไปแล้วแวะไม่มีคนเลยนะถือว่าเป็นความโชคดีเมื่อกี้กะว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะครับเพราะมีแต่หมอกถ่ายไปก็ไม่เห็นอะไรนะครับกระเช้าก็เคลื่อนที่แบบช้าๆนะครับนะนิ่มนะฮะไม่รู้สึกว่าอยู่บนกระเช้าซ้ำไปนี่เราอยู่จุดนี้เราก็จะมองเห็นเมืองซาปานะอยู่ไกลๆตรงนู้นลงไปเรื่อยๆนะระยะทาง 6,000 กว่าเมตรนะครับก็6 กิโลกว่าขึ้นไปกันโอ้ไม่มีนะครับไม่มีคนในช่วงนี้นะฮะแต่เมื่อเช้าเนี่ยเนื่องจากโอ้โหทัวร์เยอะมากเฉพาะยืนรอคิวนี่ขาแข็งเลยนะฮะขึ้นช่วงนี้ดีมีน้ำตกจากข้างบนด้วยนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายนี่ฮะจากตรงยอดของฟาซีปันมีน้ำตกนั้นเป็นสายลงมาเลยจากยอดนะครับไหลลงไปข้างล่างเลยนะฮะสูงมากมาแล้วนะสีเหลืองก็ขึ้นมาอีกแล้วนะครับฟ้าถือเป็นความโชคดีไปนะครับแดดออกพอดีเดี๋ยวถึงใกล้ๆผมจะถ่ายทีนะเพราะใกล้นี่เพื่อจะเห็นสถานีด้วยแล้วก็เห็นเมืองซาปาด้วยนะครับตอนนี้เราก็มาดูวิวนะจะเป็นชุดนี้เป็นหุบเขาพอดีนะก็จะมีน้ำตกที่จากเมื่อกี้ที่ถ่ายจากด้านบนมาไหลลงมาก็จะไหลไปตามซอกเขานะครับวิวจากที่สูงสีเหลืองไปแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็จะถึงแล้วนะเพราะว่านี่เหลืออีกเสาเดียวครับเสาสุดท้ายแล้วก็จะเข้าสถานีแล้วนะอากาศเย็นไม่สบายเลย เ
đẹp. Luôn. Nó nhìn trong gương nó vào tay nó đẹp. Giờ tối Em này tắm sao? chưa? Đẹp. Đây, bánh mì. Còn chính là chiều. Đi đâu thì đi, tao cảng này tao đừng bán bánh mì làm gì tao chưa đi đâu. Đen đen. ครับก็เป็นบรรยากาศนะขาลงนะครับ Dê được dê. ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะเรามีสิ่งปลูกสร้างอยู่ข้างล่างด้วยนะเป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับไม่รู้เขาอันน่าจะเป็นแคมป์คนงานผมว่าแคมป์คนงานเก่านะตอนที่มาสร้างนะครับ Đường quang là đường cho đường quang. อันนี้เราก็จะเห็นเมืองซาปาแล้วนะเมืองซาปาอยู่ตรงหน้าเราพอดีมีแต่เขานะครับ เมืองนี้มีแต่เขาจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหลือจุดเสาสุดท้ายนะครับ Chân dê đâu. นะครับลักษณะเสาจะเป็นอย่างนี้นะครับ Con dê nó không đi ăn đâu. เราจะผ่านเสานี้แล้วนะครับ Nó không ăn. Lá dính nước ấy nhỉ? แล้วเราก็จะเห็นนาขั้นบันไดนะครับนะช่วงนี้นี่แหละที่เราจะเห็นนาขั้นบันไดนะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะพ้นจากเสานี้ไปแล้วก็จะไปถึงสถานีเลยนะครับลักษณะจากเสาตรงนี้ก็คือจะหย่อนลงไปข้างล่างก่อนนะครับเหมือนท้องช้างนะฮะเสร็จแล้วก็จะขึ้นข้างบนไปที่สถานี Chính ra nuôi dê là đánh nhất đấy nhỉ? Lá thì ăn. Nó nói thật, bây giờ cái không kiểu nhà nước thì Cho chuyện là biết mà. không hiểu bây giờ em Con dê thôi, con trâu ăn được. Trâu bò ăn được mà dê. โอ้เป็นนาขั้นบันไดสวยงามมากครับ Dê lá gì mà ăn được nhỉ? Có lá gì lá xoan ăn được hết. เขาบอกมันมีอีกที่หนึ่งนะที่จะไปดูที่มูกังจ่ายนะครับแต่เขาว่าไกลนะครับ ตรงนี้ผมก็ถือว่าสวยจริงๆนะฮะตรงนี้เป็นจุดที่วิวที่สวยที่สุดเลยเพราะมีนาขั้นบันไดแล้วเราอยู่บนกระเช้าด้วยช่วงนี้จะเป็นท้องช้างแล้วนะ Cái đợt mà anh em đi lên trên thác hay trên chơi mà đi người ta qua ruộng người ta gạt đẹp nhỉ? Sát sát này. Cái thác ở trên bên ấy à? นี่นะครับบรรยากาศเมืองซาปา Thác tỉnh nhưng mà đi qua cái ruộng đẹp đấy. ตอนนี้เราอยู่บนกระเช้า3 สายที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ6 กิโลกว่าโอ้โหยาวจริงๆ นั่งมานี่เป็น10 กว่านาทีแล้วนะก็ยังไม่ถึงนี่ครับข้างล่างจะเป็นนาขั้นบันไดหมดเลย Nhìn cây nó đu đưa cái kia là gió. สวยมาก Đồ bây giờ đẻ con rồi. Xin no อีกประมาณสัก500 เมตรนะครับ เราก็จะถึงนะ không no cho nó tao lấy hết tiền. ผมถ่ายลงไปข้างล่างนะครับ มีน้ำอยู่ด้านข้างนะแล้วก็ตรงนี้เป็นทางขั้นบันได Cái bằng cái này xem mấy cái thửa ruộng thế này. แต่ถ้าจะให้ดีนะว่าต้องขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ Trên này đây chứ không có. เดี๋ยวไปถึงเมืองซาปาไม่แน่นะอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเดิน Nhìn ta ba thì ขี่มาจอดแล้วก็เดินลงมาที่นาเลยนะครับเนี่ยใหญ่มากเลยครับ thế là họ ở nhà cao nhà thấp xong rồi. Sao? Nhà cao người thấp. Xong rồi đứng trên cao lên. Không nhưng mà đi Đà Lạt nhà người ta đẹp không? Cái thủ đây tôi เดี๋ยวต้องไปเซิร์ชดูนะครับว่านาขั้นบันไดภาษาเวียดนามเขาเรียกว่าอะไร จะได้ถามก็ได้อะเพราะเขาภาษาอังกฤษที่เขาจะไม่จะหาคนถามยากครับภาษาอังกฤษนะ Dân thơm nước phải đi đây á. Đấy chỉ lấy một chai là được. พอเราเซิร์ชได้เสร็จเราก็ฟังเสร็จแล้วก็หัดพูดเดี๋ยวนั้นเลยฮะเขาก็รู้ก็สื่อสารกันรู้เรื่องนะ Đi bảo là cái đường đi vào cái đường đồ à? Bộ đi lên đấy à? Đúng rồi, đỉnh Phan đầu nguồn nhỉ. Trước mạch này nó thì phải trước cái này nước trên đấy với kia. Thiêng. Thiêng. เมืองซาปาอยู่ตรงหน้ากล้องพอดีเลย Ăn chưa?
เนื่องจากที่นี่เขาต้องทำนาขั้นบันไดเพราะเขาไม่มีที่ลุ่มนะครับ ที่รับลุ่มเขาน้อย Thấy rồi, con này đi rồi, con này đi rồi. Cái đồ nào mà mình đã bị khẩu một lời Con này đi, tôi thấy biển mây rồi. ที่รับลุ่มครับ con này nó làm ở đây mà น้อยมากอันนี้ก็ Không, อัน lần trước. Nhà mẹ anh luôn Chưa trong passport. แล้วเราก็กำลังจะถึงแล้วนะครับ trong จะถึงสถานีนี้แล้วเดี๋ยวก็ลงรถรางที่เป็นแบบบัส Cuối ที่ năm ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อเช้า mới này vào, thì đầu คน năm น้อย mới ตอนนี้ก็สบายแล้ว น่าจะสบายได้มีโอกาสถ่ายวิว Ở giữa năm ได้มากขึ้น 2016 เดี๋ยวพยายามจะแย่งให้อยู่ข้างหน้าให้ได้นะครับ เพราะเมื่อเช้านี่หมอกเยอะ คนเยอะนะครับตอนนี้นี่โล่งๆแล้ว น่าจะสบาย tháng 2 trong kia tháng 2 ๆแต่ลมแรงนะครับ Lào ลมแรงมาก Thấy rồi. Hôm trước ở trên sàn cột cờ. Đấy trên trên Khinh leo, khinh leo. Đấy trên này nhưng mà người ta bảo trên này có đẹp không? โอ้โหตอน Có ขึ้น ở นี่ trên เร็ว sàn มากเลย cột cờ thấy โอ้ rồi. โหเราจะถึงสถานีแล้วนะครับแกว่งนิดหน่อยแล้วตอนขึ้นมาเพราะเขามันเหมือนแบบวิ่งมานิ่มๆแล้วก็อยู่ดีพอตะขึ้นปุ๊บมันกระชากขึ้นมาเลยปุ๊บเลยนะฮะเราตามหลังคันเหลืองมา โอ้เราก็จะมีเป็นรางล็อกนะฮะล็อกไว้นะฮะไม่ให้มันดิ้นนะครับเลยน้องคนถึงแล้วครับพอพ้นทางออกมาจากลงสถานีกระเช้ามานะครับ ก็มาเจอนี่ครับ ซึ่งเราต้องเดินผ่านนะครับเป็นร้านค้านะครับ แต่ผมเนี่ยกำลังดูว่าเขากำลังทำอะไรนะครับ the same way เขามีนวดแช่เท้านะฮะหรือว่าเอาเท้าไปแช่ในสมุนไพรหรือเปล่าน่าจะประมาณนี้นะฮอตร้อนฮอตไหมฮอตอ๋อร้อนๆนะฮะแต่ได้กลินสมุนไพรขึ้นมาเลยนะครับหอมอืมนี่สาวเวียดนามสาวซาปาโอ้มีอะไรนะสมุนไพรทั้งนั้นเลย เยอะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นซากุระหลายอย่างนะถ้าจะดูละเอียดต้องใช้เวลาเลือกดูเอาเป็นว่าผมอธิบายแล้วก็ส่งภาพไปให้ดูนะครับ อันนี้โคตรสวยอ่ะนี่คืออะไรอ่ะโคตรสวยมากเลยอ่ะส่วนท่านใดที่จะมาเที่ยวก็มีเวลาก็สามารถชมได้นานๆนะครับ ผมก็จะแบบผ่านๆให้ดูว่ามีอะไรบ้างประมาณนี้นะฮะนะครับคนนี้ใหญ่เป็นเหล้าหรือเปล่าเนี่ย เหมาไถหรือเปล่า
non arriva bisogna aspettarlo, Xin kính chào quý khách. Tuyến tàu hỏa Long Mã Mộc Hoa là công trình được đầu tư và thi công bởi tập đoàn Sun Group với thiết bị nhập khẩu của thương hiệu tàu hỏa lâu lớn hàng đầu thế giới. ก็ขออนุญาตเข้านะ เอามือแทรกเข้าไปหน่อยหนึง Với chiều dài gần 2 km, กรมรถก็ tàu hỏa Long Mã Mộc Hoa ขาขึ้นนี่แน่น và trải nghiệm hành trình ขาลงนี่สบาย tại trung tâm ๆพอดี Plaza thị trấn นะค Sapa รับ đến ก็จะเห็นนาข้ามบันไดอยู่ตรงนั้นอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่หมู่บ้านกัดกัดนะครับหมู่บ้านกัดกัดแล้วก็หมู่บ้านเก่าเผ่านะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นะฮะเป็นจุดพีคเหมือนกันสวยดีนะฮะเขาจะสวนกันนะรถเขาจะสวนกันตรงนี้พอดี chuyển 2.000 khách trên giờ. Tuyến tàu hỏa Long Mã Mộc Hoa tại vị trí sườn núi có độ cao 1.600 m sẽ mang đến cho du khách những trải nghiệm thú vị trong hành trình xuyên qua con đường hầm núi. Ngắm nhìn toàn cảnh thung lũng vườn hoa tuyệt đẹp, dãy Hoàng Liên Sơn hùng vĩ, thị trấn Sapa เราจะไปทางซ้ายหรือขวาเราอยู่ขวานะครับ sự cầu thang ẩn hiện lấp ló trong sương. Xin quý khách lưu ý để đảm bảo an toàn, khách vui lòng không di chuyển trên tàu, không tự ý mở cửa, không tự vào cửa đóng tàu, không hút thuốc và không mang theo các vật dụng dễ gây cháy nổ lên tàu. Quý khách vui lòng lưu ý cho người già. ต้องใช้วิชามารหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ภาพ Phụ nữ có thai, แทรกหน่อยยื่นมือแทรกเข้าไปหน่อย để chiêm ngưỡng thiên nhiên Tây Bắc tươi đẹp khắp bốn mùa. แล้วก็มีบ้านกำลังสร้างใหม่ด้วยนะครับตรงนี้ Được phục vụ quý khách. นะครับก็ทัศนียภาพของเมืองซาปานะ Xin kính chào เขียว quý ช khách. อุ่มพุ่มสวัย Xin quý khách lưu ý นะในช่วงหน้าฝน để đảm bảo นะค an รับ toàn, quý khách vui lòng không di chuyển trên tàu. ตอนนี้หมอกไม่มีนะ เจอแต่แดด Không dựa vào cửa kính tàu. ที่เราเห็นภูเขาสูงๆข้างบนน่ะมันไม่ใช่ครับไม่ใช่ฟาติปันนะฟาติปันนี่เรามันไปทางฝาแล้วครับ Quý khách vui lòng สูงกว่านั้นอีกนะครับ người già, người khuyết tật, trẻ เรา em. เข้าอุโมงค์แล้วนะครับ Xin cảm ơn quý khách. ประมาณสักกิโลกว่าๆไม่น่าไกลกิโล2 กิโลประมาณเนี้ยครับ ใช้เวลาวิ่งก็ประมาณ5 นาทีนะครับช้าเสียงบีบแตรนี่คือว่าจะถึงสถานีแล้วนะครับ ผ่านอุโมงค์ตรงนี้ก็ถึงแล้วนะ